เก็บผักค่ะผักชีไทยที่ปลูกไปวันนั้นพี่สาวจะเก็บฝากอาม่านะคะนี่สวยมากล้นล้นเลยจ้าด้านล่างเป็นทรายนะคะท่านผู้ชมที่เล็กใส่ปุ๋ยขี้หมูจำได้ไหมเนี่ยรดน้ำไว้ทุกครั้งค่ะถอนไปเลยต้นยาวมากแน่นๆค่ะใช่สวยมากเดี๋ยววันนี้เราจะเก็บไม่เอาไปฝากไปเอาไปฝากก่อนจะบอกว่าปลูกในทรายก็ไม่ผิดนะท่านผู้ชมเพราะเล็กใส่ทรายก่อสร้างเยอะมากนะคะใต้นี้แล้วก็มีดินใส่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะไม่ถึงข้อมือหนึ่งเนาะส่วนมากจะเป็นทรายจะใส่ปุ๋ยเอาปุ๋ยที่ใช้บำรุงก็เป็นปุ๋ยขี้หมูนะคะลองทำดูอันนี้คะน้าค่ะยังไม่ได้เอาไปลงแปลงเลยมันต้องแยกนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าไม่แยกเนี่ยมันก็จะแบบว่าต้นเล็กๆแบบนี้แหละอันนี้เป็นมะเขือเทศเกิดเดียวๆเลยแล้วก็อันนี้ดูสิคะแตกยอดปุ๋ยขี้หมูดีจริงนะคะเนี่ยเห็นไหมปุ๋ยขี้หมูดีจริงแตกยอดใหม่กุหลาบค่ะแล้วก็ดอกใหญ่มากหอมนะคะพันนี้หอมดูแบบบานเหมือนกลีบกระโปรงเลยอะดูค่ะนี่สวยมากค่ะเห็นไหมด้านล่างก็บานบานก่อนหน้านี้เยอะมากดูสิคะสวยนี่ค่ะสวยมากนี่ใส่ปุ๋ยขี้หมูใส่ปุ๋ยขี้หมูนี่นี่ผักชีไทยอันนี้คือเราหวานแบบว่าซองหนึ่งอ่ะ10กว่าบาทหวานแบบถี่เกินไปถ้าใครต้องการแบบว่าให้ต้นมันอ้วนๆอ่ะก็คือแยกเมล็ดปลูกนะคะห่างๆมันจะงามนี่ใส่แกงจืดได้เลยจ้ะแค่นี้นะคะปลูกได้ง่ายๆเลยเล็กใส่ปุ๋ยไปครั้งเดียวจ้ะนะมาถ่ายดูแล้วนะคะสำหรับผักชีไทยในแปลงทำง่ายๆเลยเอาอีดบล็อกนะคะมาทำเป็นแปลงเล็กๆก็หวานผักลงได้กินค่ะผักกาดก็เก็บกินไปเยอะแล้วนะคะโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะสวัสดีค่ะ